จากสนามบินที่หาดใหญ่ก็ออกมาหาอะไรทานWelcome to Hanoi เดี๋ยวเราไปซื้อสินค้าอยู่แค่เองคนเดียวสบายไปแล้วไปอยู่บ้านมันเหมือนเด็กจริงก็ตอนไปกรุงเทพ นั่นเก็บหลักฐานน่าเครียดใช่ไหม คนซ้ายนี่กัญชาล้วนๆ ส่วนคนขวานี่ขี้ยาชัดๆ ไม่เคยสั่ง น้ำชา สวยไม่เคยสั่ง ออกผ่ามีใครเรียนที่ทุ่งไหมคะของเขาเขาใช้ ในขณะที่กำลังรอสมาชิก แล้วทุกวันที่มาที่ตัววิ่งชนกันหมดเลย ที่เรายืนอยู่ฝั่งนี้คือเวียดนามนี่คือเวียดนามนี่คือน้ำตกชายแดนนี่คือจีน
7 8 9 10 1112 13 14ไม่มีใครแล้วใช่ไหมข้างล่าง3 2โอเค lên một cái bắt nguồn lấy đi cái bắt con cái bắt con cái 80,000เนี่ยเดินมามีคนมายืนซื้อพี่อย่าซื้อ ครับ ดูสภาพผู้จัดการทัวร์ผมกางเกงสีชมพูคิ้วถึงเกาลัด